วัสดีค่ะกลับมาพอกับไทยศรีสะเกษกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้กันสิพามาเฮ็ดน้ำตกหมูเด้อค่ะอุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะก็มีสันข้อหมูติดมันเด้อค่ะนี่ค่ะเฮาก็เลือกเอาแบบที่มันมีมันหลายๆในจังน้อยเด้อค่ะมันก็สิได้ชุ่มฉ่ำเด้อค่ะเวลาที่เฮาเฮ็ดแล้วก็สิบ่แห้งมันสิแซ่บกว่าเด้อค่ะก็มีผักเด้อค่ะผักก็สิมีผักหอมเปรย์สะระแหน่แล้วก็เครื่องปรุงก็มีพริกผงข้าวคั่วผงนัวน้ำปลาเด้อค่ะแล้วก็มีปลาแดกเด้อค่ะก่อนอื่นเฮาก็ต้องย่างเนื้อก่อนเด้อค่ะเนื้อนี้เฮาสิย่างเอาบ่สุกแห้งเด้อค่ะเอาพอสุกพอสำนึงแล้วค่ะมันก็สิบ่แข็งเวลาที่เฮาเฮ็ดนี่ค่ะพอได้แล้วเฮาก็สิมาซอยเด้อค่ะเนื้อนี้สิบ่สิหนาเด้อค่ะเฮาสิหั่นบางๆนี่ค่ะบางประมาณนี้สังเกตเบิ่งนะคะมันสิมีสีแดงๆแซมอยู่จังน้อยแล้วก็มีไขมันเด้อค่ะมันสิเฮ็ดให้เนื้อสุ่มซ่ำต่อไปเฮาก็มาปรุงรสเด้อค่ะปรุงรสก็บ่มีหยังหลายก็เครื่องปรุงใส่ลงไปเลยค่ะน้ำปลาข้าวคั่วพริกผงนัวปลาแดกเด้อค่ะเสร็จแล้วก็ซิมเบิ่งเด้อค่ะถ้าบ่แซ่บขาดรสหยังก็เติมตอนนี้เลยเด้อค่ะซ้ำนี่ก็เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะหมูน้ำตกสูตรไทยศรีสะเกษเฮ็ดบ่ยากเลยแม่นบ่ค่ะไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไทยศรีสะเกษนี่เด้อค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะหมูน้ำตกสูตรไทยศรีสะเกษเด้อค่ะพอกันเมนูหนาเด้อค่ะสวัสดีค่ะ